สวัสดีครับอยากนั่งก่อนไหมคะนั่งกันก็ได้ตอนนี้คือมาทำอะไรอยู่ที่นี่ค่ะการพนาลมเรากำลังถ่ายภาพยนตร์สารคดีเรื่องตามรอยอารยธรรมรุ่นน้ำชีซึ่งเป็นจังหวัดที่8ของโครงการครับที่ศรีสะเกษอำเภอกันทรารมเป็นสารคดีเกี่ยวกับอะไรนะคะเป็นสารคดีเกี่ยวกับการตามรอยแม่น้ำชีครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไหลผ่าน9จังหวัดของภาคอีสานอะไรที่ทำให้พี่เลือกที่จะทำสิ่งนี้หรือว่าเลือกที่จะทก็ำ9 จังหวัดนี้อะไรคือผมเป็นคนขอนแก่นนะฮะแล้วก็ค่ะอยู่กับแม่น้ำชีมาตั้งแต่เด็กก็เลยคิดว่าอยากจะทำหนังเกี่ยวกับสิ่งที่เชื่อมโยงกับแม่น้ำชีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตรกรรมหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนริมแม่น้ำโดยตรงครับแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันไหลผ่านไปพร้อมกับแม่น้ำที่ไหลออกมาจากภูเขา อ๋อค่ะ Fisherman Friend คือเพื่อนชาวประมงครับในขณะเดียวกันวิธีการเคลื่อนย้ายก็คือเกี่ยวกับแม่น้ำด้วยนี่ครับ มีความเชื่อมโยง ครับ ค่ะ ทีนี้มันก็เลยอธิบายค่อนข้างซับซ้อนว่าไอ้สิ่งที่เป็นยานพาหนะของเราสมัยก่อน ถ้าเกิดเราไล่มาจะมีการเดินนะการเดินรถไฟรถยนต์หรือว่าเครื่องบินอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนหนึ่งคือเรือที่ด้านบนแม่น้ำขนาดกลางหรือขนาดเล็กภายในที่ไม่ใช่มหาสมุทรหรือทะเลขนาดใหญ่คืออารยธรรมมันแปลว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ว่าสิ่งที่มนุษย์หล่อหลอมแต่ว่ามันคาบเกี่ยวกับอีกคำหนึ่งคือคำว่าวัฒนธรรมแต่ว่าอารยธรรมจะมุ่งเน้นถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นสิ่งที่ก้าวไปข้างหน้ามากกว่าหมายถึงอาจจะเป็นวิทยาการหรือว่าชุดความรู้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้สังคมไปข้างหน้าก็เลยมาสนใจเรื่องนี้ซึ่งมันก็ไปพร้อมกับกระบวนการค้นหาซากโบราณสถานแถบบริเวณแม่น้ำชีด้วยซึ่งในตอนแรกที่ผมทำก็ไปสำรวจส่วนที่เป็นท่าน้ำที่จะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีเรือขนาดกลางมาจอดได้แล้วก็พร้อมกับที่เราไปค้นโบราณสถานและซากโบราณสถานตามจุดต่างๆซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับความหมายของอารยธรรมอยู่แล้วว่ามันแปลว่าสิ่งที่มนุษย์ก่อสร้างขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เจริญไปข้างหน้าครับ แล้วการไปถ่ายทำแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะก็ด้วยความที่เราจะทำให้เป็นกึ่งสารคดีกึ่งฟิกชันนะครับค่ะก็เลยจะมีวิธีการเขียนบทแบบภาพยนตร์สัจจนิยมครับเรียลลิซึมแบบว่าเป็นกึ่งกลางระหว่างสิ่งที่เป็นความจริง 100% และสิ่งที่เป็นความลง 100%เป็นรูปผสมกันก็คือสัจจนิยม ขอถามได้ไหมคะว่า ได้ ทำไมถึงเลือกทำที่กันทนาลมคือเนี่ยครับมันเป็นแม่น้ำชีไหลผ่านด้วยแล้วผมพยายามจะคือแม่น้ำชีไหลผ่านแต่ว่าไม่ได้ไหลผ่านตัวเมืองอยู่ที่อำเภอกันทรารมแล้วก็เป็นจุดที่มีทางรถไฟด้วยและสำคัญคือเป็นจุดที่แม่น้ำมูลกับน้ำชีไหลผ่านด้วยปกติศรีสะเกษคนจะนึกออกว่ามีแค่แม่น้ำมูลแต่จริงมีแม่น้ำชีด้วยซึ่งมันไหลมาตั้งแต่จากฝั่งทางข้างบน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนนะคะ คือมันเป็นส่วนที่มารีเสิร์ชก่อนเราจะเขียนบทก่อนที่พี่จะเขียนบทตอนที่ผมจะเขียนบทเนี่ยตามรอยทำน้ำชีแต่ว่าต้องมารีเสิร์ชข้อมูลเชิงประจักษ์ก่อนหรือว่าข้อมูลที่เป็นแบบเข้าใกล้ความจริงที่สุดซึ่งมันเป็นซากโบราณสถานชนิดหนึ่งที่ยังไม่ถูกขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์ทีนี้เราตอนที่มาตอนนั้นวนหาอยู่นานมากกว่าจะหาเจอเพราะว่ามันไม่ได้ถูกทำให้เห็นชัดว่าอยู่ตรงไหนก็เลยต้องอ่านตามข้อมูลที่อยู่ในกรมศิลป์แล้วก็เราต้องมาดูเองก็ดูแล้ว
สถานที่นี้นี่คือเกี่ยวข้องกับลุ่มแม่น้ำชียังไงเหรอคะ คือข้อข้อข้อสังเกตและข้อสันนิษฐานมีอยู่ว่าบริเวณแม่น้ำชีอยู่ห่างไม่ไกลจากแม่น้ำชีมากมักจะมีโบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับของโบราณจำนวนหนึ่งหรือทราวดี ถ้าเป็นภาษาทางการที่เขาใช้ แต่จริงคือความหมายเดียวกันก็คือของโบราณ ค่ะ แล้วก็มักจะอยู่ห่างไม่ไกลจากแม่น้ำชี เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกระบวนการเคลื่อนย้ายแล้วก็กระบวนการผลิตอิฐหรือก้อนหินด้วย แต่ว่าส่วนนี้น่าจะเป็นอิฐเผามากกว่าคล้ายกับที่กาฬสินธุ์ที่ อ๋อ เราเพิ่งไปมาเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ค่ะ ระวัง ค่ะ น้ อุ้ยอ๋อ ำเป็นบิกลักษณะคล้ายๆกับหินทราย ไม่ใช่อิฐครับผมโทษทีเป็นหินทรายมากกว่า เป็นทรายอ่ะ ใช่ เป็นหินทรายที่ถูกตัด แต่ว่าไม่ใช่อิฐเผา จะคล้ายๆผสมกันระหว่างที่กาฬสินธุ์ด้วย แล้วก็ที่ยโสธรที่เป็นเตาเผาอิฐเป็นพื้นที่ที่น่าจะหลายร้อยปี เพราะว่า อุ้ย มันถูกกัดกร่อนจนเหลือเฉพาะก้อนหินที่กองอยู่ ส่วนดินปืนตรงอื่นก็กลายเป็นโพรงไป ตอนแรกตอนช่วง2-3 ปีก่อนผมไปทำเรื่องที่กาฬสินธุ์ทำสารคดีชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปค้นพบเกี่ยวกับเรื่องมณีมานะตอนนั้นทำเรื่องมณีมานะเรื่อง จะทำสารคดีเกี่ยวกับมณีมานะและคนวาดภาพประกอบการ์ตูนชื่อเตรียมชาชุมพร ซึ่งประหลาดที่เขาเป็นคนกันทารลมแล้วก็เป็นที่มันเป็นชิมราชด้วย อ๋อ คนวาดการ์ตูนประกอบเรื่องมณีมานะแล้วก็ผมก็ทำเรื่องวัดล้างกลางป่า ซึ่งอยู่ในชั้นป .4 เล่มที่ 2 ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะตอนนั้นเขาใช้คำว่า ตอนนั้นคุณอาจารย์รัชนีศรีไพวันเนี่ยเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์ที่ไหนสักที่ว่าใช้แบ็กกราวด์เป็นที่ลพบุรี แต่จริงๆแล้วมันสันนิษฐานโดยคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นแถบอีสานมากกว่าดูจากนุ่งผ้าสิ้นลักษณะพื้นเพของตัวละครในเรื่อง ทีนี้ผมก็ได้ไปค้นเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโบราณสถานก็ไปเจอว่ามีวัดแห่งหนึ่งที่กาฬสินธุ์ที่มีก้อนอิฐโบราณอยู่ ก็ไปสำรวจจะคล้ายๆลักษณะแบบนี้มันแทบจะเหมือนกันเลยเป็นหินทรายแล้วก็ แสดงว่าทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกัน ใช่ หมดเลย คือวัฒนธรรมของคนรุ่นแม่น้ำก็จะเกี่ยวข้องกับการหาปลาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอควาเรียมมันเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยการจำแนกพันธุ์ปลาเพื่อรักษาและเพื่อศึกษาพฤติกรรมของสัตว์น้ำในชนิด แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเท่าที่ดูจนไม่ค่อยมีอย่างเดียวที่ทานได้คือปลานิลซึ่งเป็นพันธุ์น้ำที่มาจากญี่ปุ่น ถ้าจะไม่ผิด เราได้รับมอบจากญี่ปุ่นมาใช่ปลานิลไม่ใช่พันธุ์ ปันนี้ ท้องถิ่นของประเทศเรา แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่กินได้ แล้วก็มีการเจริญพันธุ์ค่อนข้างจะกว้างขวางกว่าชนิดอื่น ก็เลยเหมาะกับการเป็นนำมารับประทาน ในแม่น้ำชีเนี่ยมีปลาไหม แม่น้ำชีมีปลาหมอ ปลาหมอ ใช่ปลาหมอที่เขาจับกันแล้วก็ปลาชนิดพันธุ์เล็กมากกว่า ซึ่งเขาก็จะนำมาทำเป็นปลาร้าจะเป็นวิธีการของการนำปลาพันธุ์เล็กๆมาหมักรวมกับเกลือ เพราะว่าอีสานมีชั้นเกลืออยู่ข้างล่าง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเรื่องอารยธรรม ซึ่งอารยธรรมมันรวมถึงวิธีการคิดเกี่ยวกับอาหารหรือว่าวิธีการคิดเกี่ยวกับทำให้ยังไงให้เรามีชีวิตอยู่รอดได้ เพราะว่าจุดเริ่มของอารยธรรมมาจากเมื่อมนุษย์
ในกองคาราวานเดินทางเปลี่ยนที่สถานที่ที่พักอาศัยใช่ไหม ค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นขาหักมนุษย์ก็เริ่มคิดจะทำยังไงให้เราปักหลักอยู่กับที่ได้โดยที่เราไม่ต้องเดินทางและมีอาหารกินแบบปกติ อืม ครับ แล้วตอนนี้คือมันเป็นอาชีพหลักเลยไหมคะ ไม่ใช่เลยครับ แถวรุ่มแม่น้ำที่ทำปลาร้า คือมันกว้างขวางมากครับแต่ว่าสังเกตว่าส่วนใหญ่อีสานจะเกี่ยวข้องกับปลาร้าเสมอเพราะว่าพันธุ์สัตว์น้ำขนาดเล็กที่ถูกนำมาหมักก็จริงๆทะเลก็ได้แต่ว่าที่บ้านถ้าเป็นปลาทะเลมันจะมีเกลืออยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าบ้านเราต้องใช้อีกรูปแบบหนึงแล้วก็มาหมักกับเกลืออเพราะว่ามันค่อนข้างอยู่ไกลจากทะเล ที่อย่างเช่นแองโชวีอย่างเงี้ยถ้าเป็นฝั่งยุโรปแองโชวีคล้ายๆกัน น่าจะได้รับอิทธิพลมาจาก ปลาฝึกปลาสาย ปลากาย ปลากาย ปลาตอง พวกแม่ ลาบปลาตองคนชอบกินกันตรง อ๋อ นี้คือมันจะมีสองแบบถ้าจะไม่ผิดจะมีปลาที่เป็นหนังแล้วก็ปลาที่เป็นเกล็ดมีปลาหนังทั้งปลาเกล็ดปลาดุกอุยก็เรียก catfish อะไรนะคะ ปลาดุกอุย อ๋อ เพราะมันมีหนวดเหมือน ปลาพิช สวัสดีปลาหมอ ปลาซ่อนปลาซ่อน ปลาช่อน ปลาซ่อน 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 ปลาหมอปลาขอไม่ใช่จำผิดอันนี้น่าจะเป็นปลาข้อมากกว่าอันนี้ครับทักทายด้วย ปลาคอนปลาตอนแรกคิดว่ามันมีแต่พันธุ์หายากแต่ว่าปลานิลก็มีเอามาโชว์เหมือนกัน ใช่ นี่ดูว่าถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปแอฟริกา พบทั่วไปตามบนหนองและทะเลสาบในสุดานยูกันดาและทะเลสาบแทนกันยิกา ที่ญี่ปุ่น ประเทศปานินเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกโดยสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะเมื่อครั้งนำลงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่น และทรงจัดเข้ามาทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปลาหมอสีในวงปลาหมอสี แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องเพราะว่าคนอีสานแต่ก่อนกินปลาดิบไงแล้วพยาธิเยอะ ค่ะ เพราะว่ามันก็เลยแบบเขาก็เลยจะแก้ไขวิธีการกินของคนอีสานด้วยประเภทนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุ์ปลาเพราะว่าบางพันธุ์ก็กินไม่ได้เพราะมันมีน้ำที่ขังเมื่อน้ำขังปั๊บมันก็เลยก่อให้เกิดพยาธิ อันนี้เป็นเหมือน ใช่เหมือนในเรื่อง ซากอะไรนะคะ Pirates of the Caribbean ที่เป็นโลกใต้น้ำ เขาทำขึ้นมาใหม่เองใช่ไหม ไม่รู้ครับ มันเรื่อง Waterworld Waterworld คนจะอยู่ใต้น้ำมาก่อนแล้วค่อยขึ้นมาบนบกแต่มันเป็นโลกแฟนตาซีเพราะว่าเราพูดเป็นหนังวิธีการทำหนังก็เลย มีสองอย่างคือทำให้ด็อกิเมนทรีคือการพูดความจริงใช่ไหมการเข้าใกล้ความจริงแต่ว่า ค่ะ สิ่งที่ผมทำเป็นเรียลลิซึมก็คือแบบว่าสัจจนิยมครับเขาใกล้เคียงกับบรรยากาศเพื่อชีวิต แต่ว่ามันก็ยุ่งยากในการผลิตเพราะว่ามันจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนที่สัมผัสอยู่ในภาพยนตร์ด้วย ทำไมถึงอยากทำแนวสัจจนิยมนะคะ ก็สงสัยตอนเด็กชอบฟังเพลงเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อชีวิตอยู่แล้วก็ อ๋อ แล้วก็ช่วงก็ชอบอ่านหนังสือรู้สึกว่าหนังสือข้างที่จะให้เรารู้สึกคุ้นคิดกับชีวิต ตามความหมายของชื่อเพื่อชีวิต แต่ผมเพิ่งมารู้ว่ามันมาจากเพลงมันมาจากหนังสือของจิตรภูมิศักดิ์ศิลปะเพื่อชีวิตศิลปะเพื่อประชาชน ซึ่งแปลมาจากหนังสือ What is Art ของเลโอ ตอลสตอย อ้าวผมมีสองทางเลยครับ
catfish ปลาดุก พอดีปลาดุกตัวใหญ่คล้ายๆพวกปลาทะเลเหมือนกันนะ แต่ว่าคิดว่าเขาไม่นิยมมากินเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องจำนวนและปริมาณมากกว่า อ๋อโอเคโอเคเพิ่งเห็นปลาเยอะแบบนี้ครั้งแรกเลย ไอ้นะครับ ยังเพิ่งเห็นปลาเยอะแบบนี้ครั้งแรกเลย อ๋อ ตัวใหญ่ด้วยปลาแม่ จะไปดูนี่ไหมครับพญานาคไหมไอตอนที่ผมไปถ่ายที่ยโสธรนะครับ จะมีลักษณะแบบเนี้ยทางเข้าวัดเหมือนกันแต่ว่า ดูแล้วคล้ายๆเท้ามากกว่าที่แบบแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่า อันนี้ก็เหมือนเท้าค่ะ ใช่อันนี้ปลาสวายตัวเดียวกับที่ร้อยเอ็ดอันเดียวกันตัวนี้ใหญ่กว่าโอ้โหดิตัวนี้ สวัสดีครับ น่าจะเป็นดาราของที่นี่ โอ้ สวัสดีปลาบึกด้วยน่าจะปลาบึก ตัวอ้วนมาก แต่ทำไมเขาว่ายกับหัววะ ตัวเผือก เขาว่ายกับหัวเอ๊ะไปถูกไหม ถ้าดูจากขี้มัน ถูกทางแล้ว ถูกทางนะ จะไปดูเหมือนกัน แต่ว่าตามันเหมือนกลับออกมา